ถ้าฉันบอกว่ามีชนชาติหนึ่งที่สามารถเดินเรือข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกกว้างใหญ่ได้โดยไม่มีเข็มทิศไม่มีแผนที่ไม่มี GPS คุณจะเชื่อไหมคะ โอ้โหถ้าไม่ได้ดูหนังไซไฟผมคงไม่เชื่อแน่ครับ แต่คุณพูดถึงใครโพลินีเชียนใช่ไหมครับ ชนชาติที่บางคนเรียกว่านักรบผู้พิชิตทะเล ใช่เลยค่ะ พวกเขาไม่ได้แค่อยู่กับทะเล แต่เป็นส่วนหนึ่งของทะเล จนมหาสมุทรไม่ใช่อุปสรรค แต่คือทางหลวงแห่งจิตวิญญาณที่เชื่อมหมู่เกาะทั้งพันไว้ด้วยกัน หัวใจของทุกการเดินทางคือเรือครับ และเรือของโพลินีเชียนไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันคือบ้านที่ลอยอยู่กลางทะเล พวกเขาเรียกว่าวากาหรือวาอา แต่ไม่ใช่แค่เรือธรรมดานะคะ เรือของพวกเขามี2 แบบ แบบแรกคือเรือค้ำยัน ใช้เดินทางใกล้ฝั่ง คล่องตัว เหมาะกับประมง ส่วนแบบที่พิชิตมหาสมุทรได้จริงๆ คือเรือแคนู2 ลำ ใช่ครับ มันคือเรือ2 ลำวางขนานกัน แล้วเชื่อมด้วยแพไม้ตรงกลาง โครงสร้างแบบนี้มั่นคงมากจนลอยเคลื่อนได้ไกลเป็นพันไม้ พวกเขาเรียกมันว่าเกาะเคลื่อนที่ได้ เพราะไม่ใช่แค่คนที่อยู่บนเรือ แต่มีทั้งอารยธรรมทั้งหมดอยู่ด้วย หมายถึงเขาขนทุกอย่างไปด้วยเลยเหรอคะ ใช่ครับ ทั้งต้นกล้าเผือก มันเทศ สาเก รวมถึงหมู ไก่ หมา ทุกอย่างที่ต้องใช้สร้างสังคมใหม่บนเกาะปลายทาง เรือจึงเป็นมากกว่าพาหนะ แต่มันคือเครื่องบรรทุกชีวิตและวัฒนธรรม แล้วเรือแบบนี้สร้างยังไงคะ มันต้องใช้ฝีมือระดับเทพเลยนะ ถูกเลยครับ และในความเชื่อของโพลินีเชียน การสร้างเรือคือพิธีศักดิ์สิทธิ์ ก่อนตัดต้นไม้ต้องทำพิธีขออนุญาตเทพเจ้าแห่งป่า ทาเน มาหุตะ คนที่คุมงานสร้างไม่ใช่แค่ช่าง แต่คือผู้นำจิตวิญญาณ เรียกว่าโทหุงะทารายวากา โอ้โห ชื่อเท่มากเลยค่ะ เหมือนปรมาจารย์ช่างต่อเรือศักดิ์สิทธิ์เลย ใช่ครับ เขาจะสวดคารากียะทุกขั้นตอน ตั้งแต่โค่นต้นไม้จนถึงลงน้ำเพื่อขอให้เรือเดินทางปลอดภัย เรือทุกลำจึงไม่ใช่แค่ไม้กับเชือก แต่คือสิ่งมีชีวิตที่มีมานา พลังศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมคนกับธรรมชาติ แล้วพวกเขารู้ได้ยังไงคะว่าต้องไปทางไหนในเมื่อไม่มีเข็มทิศ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้ชาวโพลินีเชียนกลายเป็นตำนาน ศาสตร์เวย์ไฟดิ้ง พวกเขาใช้จักรวาลนำทาง ไม่ใช่เครื่องมือ แต่ใช้เข็มทิศดาวในใจ เข็มทิศในใจฟังดูเหมือนเวทมนต์เลยค่ะ แต่เป็นเวทมนต์แห่งเหตุผลนะครับ นักเดินเรือจะจินตนาการว่าขอบฟ้า 360 องศา ถูกแบ่งเป็นบ้านดาว 32 บ้าน เขาท่องจำว่าดาวแต่ละดวงขึ้นตรงไหน ตกตรงไหน พอเรือแล่นไปทางใด เขาก็แค่ให้หัวเรือชี้ไปที่ดาวดวงที่อยู่ในบ้านนั้นตลอดทั้งคืน แล้วถ้ากลางวันล่ะคะ ดาวไม่เห็นเลยนี่นา กลางวันก็ใช้พระอาทิตย์กับทิศลมครับ หรือบางทีพวกเขาอ่านเคลื่อนได้จากร่างกายเลย นักเดินเรือโบราณสัมผัสได้ถึงคลื่นใต้ผิวน้ำ Ocean Swells เวลาคลื่นสะท้อนกลับจากเกาะที่อยู่ไกล แม้จะยังมองไม่เห็นด้วยตา พวกเขารู้เลยว่าข้างหน้ามีแผ่นดิน เหมือนมีเรดาร์ในร่างกายเลยนะคะ ใช่ครับ แล้วเขายังดูพฤติกรรมนกทะเล เมฆที่สะท้อนสีเขียวจากลากูน แม้แต่กลิ่นของพืชในลมทะเลก็ใช้ได้หมด นี่แหละคือ AI แห่งธรรมชาติตัวจริง แต่แค่เป็นนักเดินเรือคงไม่พอใช่ไหมคะ ต้องมีหัวใจนักรบด้วย ถูกครับ โทอาหมายถึงนักรบ แต่ไม่ใช่แค่รบด้วยอาวุธ มันคือจิตวิญญาณแห่งวินัยและความกล้าหาญ เด็กชาตั้งแต่เล็กจะถูกฝึกในสนามรบจำลอง ภาระวะคาวัย เรียนรู้การใช้ไม้คาทาหรือมีดหินเมเรโพนามุ แต่เป้าหมายจริงๆ คือการฝึกใจให้สงบนิ่งท่ามกลางความกลัว เหมือนศิลปะการต่อสู้ของนักปราชญ์เลยค่ะ ใช่ครับ และพวกเขามีพิธีเต้นฮาก้าก่อนออกรบ ซึ่งไม่ใช่แค่ข่มขวัญศัตรู แต่คือการปลุกพลังมานาภายใน ให้ทุกคนรู้ว่าตัวเองไม่ได้รบเพียงลำพัง แต่มีบรรพบุรุษและเทพเจ้าคอยหนุนหลัง ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ เหมือนความกล้ากลายเป็นพิธีกรรมทางจิตวิญญาณ ถูกเลยครับ นั่นแหละคือเหตุผลที่ Wayfinder และ Warrior คือคนแบบเดียวกัน คนที่กล้าเผชิญกับสิ่งที่มองไม่เห็น และนำพาผู้อื่นข้ามความมืดแห่งมหาสมุทร แล้วศาสตร์นี้ยังมีอยู่ไหมคะ ในยุคปัจจุบัน เกือบจะหายไปแล้วครับ จนปี 1970 ที่ฮาวาย มีการสร้างเรือโบราณขึ้นมาชื่อว่าโฮคูเลอะ
แปลว่าดาวแห่งความสุขหรืออาร์คทูรัสดาวนำทางของฮาวาย อ๋อ เคยเห็นภาพเลยค่ะ เรือสองลำเหมือนของโบราณเป๊ะ ใช่ครับ แต่ตอนนั้นไม่มีใครรู้วิธีนำทางแบบดั้งเดิมแล้ว พวกเขาต้องไปเชิญเมาเพียอิลุ ปรมาจารย์นักเดินเรือจากเกาะซาตาวานในไมโครนีเซีย เขายอมถ่ายทอดความรู้ศักดิ์สิทธิ์นี้ให้กับลูกศิษย์รุ่นใหม่ แล้วสำเร็จไหมคะ สำเร็จครับ ปี 1976 โฮคูเลอาเดินทางจากฮาวายถึงตาฮิติ ได้โดยไม่ใช้เครื่องมือทันสมัย พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าภูมิปัญญาโบราณนี้จริง แต่ฉันเคยได้ยินว่าเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ ปี 1978 เรือพลิกคว่ำกลางทะเล และเอ็ดดี้ไอเข้า นักโต้คลื่นระดับตำนาน อาสาพายกระดานไปขอความช่วยเหลือ เขาไม่กลับมาอีกเลย แต่ชื่อของเขากลายเป็นตำนาน เกิดคำพูดที่ชาวฮาวายยังพูดถึงจนวันนี้ เอ็ดดี้วูดโก หมายถึงคนกล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้มันจะอันตรายแค่ไหน ฟังแล้วรู้สึกถึงความเสียสละเลยค่ะ และนั่นเองที่ทำให้ภารกิจนี้ยิ่งใหญ่ขึ้น ปี 1980 สิทธิ์ของเมาคือนายโนอาห์ ทอมสัน สามารถนำเรือโฮคูเลอาเดินทางได้ด้วยตัวเอง โดยใช้แต่เวย์ไฟดิ้ง และในปี 2014 ถึง 2017 พวกเขายังพาเรือเดินทางรอบโลกอีกครั้ง ในภารกิจมาลามาฮวนนูอาเพื่อส่งสารดูแลโลก ดูแลทะเล เหมือนที่บรรพบุรุษเคยทำมา แล้วท้ายที่สุดค่ะ ฟังแล้วรู้สึกเหมือนเรื่องของโพลินีเชียน ไม่ใช่เรื่องอดีตเลยนะคะ แต่มันคือบทเรียนของปัจจุบันเลย ใช่ครับ เพราะในยุคที่เราพึ่ง GPS เพื่อหาทางในโลกภายนอก บางทีเรากลับหลงทางในโลกภายในของเราเอง นักรบและนักเดินเรือโพลินีเชียน สอนเราว่า ถ้าเรามีเข็มทิศอยู่ในใจ และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความมืดข้างหน้า เราจะไม่มีวันหลงทางในชีวิต ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องราวที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป